สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยกุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนประมาณ4ลิตรนะครับเป็นไซส์กลางนะครับจะนำมาทำเป็นอ่ภาชนะใส่ของกันครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม